รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนรายการโดยใหม่ Isuzu D-Max 1.9 และ 3.0 DDI Blue Power ขีดสุดแห่งนวัตกรรมเปลี่ยนโลกสวัสดีค่ะกลับมาพบกับเรา2คนเช่นเคยเลยนะคะในรายการ Motor Running ค่ะเจอหน้าเรา2คนแบบนี้นะคะทุกๆวันเสาร์เรา2คนก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารรวมทั้งเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมด้านยานยนต์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันทุกสัปดาห์ค่ะค่ะและทุกๆครั้งเลยนะคะแนนกับช่วงแรกนะคะเราก็จะเริ่มต้นกันที่ช่วง Tech Time นั่นเองค่ะ Tech Time วันนี้นะคะก็จะพูดถึงในเรื่องราวของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆเหมือนเดิมเลยค่ะแนนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีทั้งพวกคอนเซปต์คาร์มาฝากคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรา2คนจะเอาอะไรมาฝากในช่วง Tech Time ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะนิสสันจะแสดงรถต้นแบบพลังเบนซินและพลังงานไฟฟ้า2รุ่นใหม่ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2017 ที่ผ่านมาทั้งต้นแบบรถพยาบาลนิสสันพาราเมดิกคอนเซปต์และต้นแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อการพาณิชย์สำหรับใช้งานในแบบรถห้องเย็นนิสสัน ENV 200 Fleet Concept โดยนิสสันพาราเมดิกคอนเซปต์นับเป็นรถต้นแบบพยาบาลเจเนอเรชันที่ 5 ของนิสสันตัวรถพัฒนาโดยใช้พื้นฐานของรถแวนเพื่อการพาณิชย์นิสสัน NV 350 คาราวานซึ่งเป็นรถตู้อเนกประสงค์ขนาดฟูลไซส์มีพื้นที่กว้างขวางโปร่งโล่งสะดวกขณะใช้งานในพื้นที่ห่างไกลสามารถติดตั้งอุปกรณ์พื้นฐานในการกู้ชีพที่จำเป็นได้ครบถ้วนในขณะลงพื้นที่เกิดเหตุและมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุหรือความสามารถในการจ่ายไฟภายใน1ชั่วโมงเท่ากับ 1.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงสำหรับช่วยสำรองพลังงานไฟฟ้าให้กับเครื่องมือเฉพาะทางของแพทย์พละกำลังมาจากเครื่องยนต์เบนซิน QR25DE ความจุ 2.5 ลิตรส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 5 จังหวะนิสสันคาดว่าจะสามารถทำตลาดรถรุ่นนี้ได้ภายในช่วงปี 2018 ส่วนนิสสัน ENV 200 Fleet Concept เน้นความกระทัดรัดสำหรับการใช้งานในเมืองตัวรถใช้พื้นฐานของนิสสัน ENV 200 รุ่นล่าสุด ENV 200 นั้นนับเป็นรถพลังงานไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ต่อจากนิสสันลีฟสายการผลิตอยู่ที่โรงงานในบาร์เซโลนาประเทศสเปนและนับเป็นโรงงานนอกญี่ปุ่นแห่งแรกที่ได้ทำการผลิตแวนไฟฟ้าให้กับนิสสันเซตอัพชุดระบบขับเคลื่อนเป็นชุดเดียวกับนิสสันลีฟเจเนอเรชันแรกประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับซิงโครนัส 80 กิโลวัตต์หรือราว 107 แรงม้าสำหรับขับเคลื่อนล้อหน้าเก็บประจุไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 24 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงจุดที่แตกต่างระหว่าง ENV 200 รุ่นพื้นฐานและต้นแบบ ENV 200 Fleet Concept ก็คือมันจะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็กความจุ 12 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะสำรองพลังงานให้กับตัวห้องเย็นโดยเฉพาะเพื่อคงระยะทางในการขับเคลื่อนให้ใกล้เคียงกับรุ่นพื้นฐานมากที่สุดจบกันเวลานะคะกับช่วง Tech Time ค่ะต้องบอกว่าช่วงต้นรายการเนี่ยในช่วงนี้นะเราก็จะมีอะไรมาให้ว้าวตลอดเลยเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถยนต์ใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอามาฝากอีกแน่นอนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าใช่ค่ะแต่ว่าห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของงานมหกรรมยานยนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในปลายปีนี้โดยไปสัมภาษณ์ผู้จัดงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะสนับสนุนรายการโดย Mazda CX-3 ใหม่ Freestyle Crossover
ดีค่ะคุณผู้ชมคะแฟนรายการของ Motor Running นะคะมาเจอพี่แหม่มแล้ววันนี้ไม่ได้อยู่ outdoor ค่ะมาอยู่ในเขาเรียกว่า outdoor เหมือนกันแต่อยู่ในฮอลล์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าที่มาขนาดนี้เนื่องจากว่าต้องมาติดตามความพร้อมของงาน Motor Expo ที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เรามาพูดคุยกับคุณชลชัยประภัทรพงศ์นะคะรองประธานจัดงานควบคุมงานด้านการบริหารงานทั่วไปนะคะของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 34 นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับแมมขอถามไปคำถามแรกค่อนข้างจะคุมหลาย ๆ อย่างเลยอันแรกเลยนะคะเรื่องของคอนเซ็ปต์นะคะแล้วก็ความพร้อมครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยความพร้อมของเรา 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มาร่วมออกบูธนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของบริษัทรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็แอคเซสซอรี่นะครับรวมถึงกิจกรรมต่าง ๆ เนี่ยเราเตรียมพร้อม 100% แล้วครับสำหรับปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์ของงานเราก็คือเรื่องของยานยนต์ยุคใหม่ฝันไกลที่กลายเป็นจริงแรกเริ่มเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าเราคิดถึงเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นความฝันในอดีตแต่ว่าในวันนี้มันเป็นความจริงไปแล้วหลายเรื่องเลยแน่นอนผมเชื่อมั่นว่าคนที่ชอบเรื่องรถและเข้ามาในงานเรามักอยากรู้ว่าแต่ละค่ายเอารถไฮไลท์อะไรเข้ามาบ้างโอ้มีเยอะเลยครับจริงๆต้องบอกว่าแทบจะทุกค่ายนะครับรถยนต์เนี่ยมี35ยี่ห้อมีบางค่ายก็2คัน3คันเพราะฉะนั้นทำไม่หมดลองถามเป็นคันๆแล้วกันเอางี้ Mazda เลยเขามีตัว CX-5 ใหม่ครับซึ่งกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วก็จะมาแสดงที่งานเป็นงานแรกด้วยนะครับแล้วก็ค่ายนี้ค่ะเป็นรถปิกอัพแบบเชื่อมั่นว่าอยู่ในระดับแนวหน้า Isuzu อะค่ะIsuzu เนี่ยเขาก็มีแคมเปญมีรถใหม่ที่เขาก็ยังอุบไว้นะครับก็ยังบอกไม่หมดนะครับอันนี้ต้องขอให้มาดูในงานดีกว่าครับแล้วเราลองมาพูดคุยถึงค่ายของฝั่งยุโรปบ้างเห็นได้ข่าวว่า Mercedes-Benz เอามาซะเต็มบูธเลยเต็มพิกัดเลยครับคือของ Mercedes-Benz เนี่ยปีนี้เขาจะทำไฮไลท์ของ AMG เนี่ยซึ่งเป็นรถตัวแรงของเขาเนี่ยนะครับออกมาชัดเจนแล้วก็จะมีรถรุ่นพิเศษมากมายอยู่ในบูธของเขาแล้วก็มี 20-30 รุ่นทีเดียวตรงนี้ในฐานะผู้จัดคาดหวังเป้ายอดจองปีนี้เท่าไหร่คะครับก็สำหรับเรามองถึงตลาดรถยนต์ปีนี้เนี่ยนะครับก็ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างมีความหวังนะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีอัตราเติบโตเนี่ยค่อนข้างน่าพอใจสำหรับแต่ละค่ายนะครับโดยที่เราประเมินจากไฮไลท์ที่ปีนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเลขของการจองปีนี้เนี่ยไม่น่าจะน้อยกว่า 40,000 คันนะครับแล้วก็สำหรับมอเตอร์ไซค์นั่นเนี่ยเราก็ประเมินจากตัวเลขปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ดูจากตลาดปีนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 คันนะครับนำอยากจะขอมุมมองนิดนึงในเรื่องของมุมมองส่วนตัวเลยว่าทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยน่าจะไปทิศทางแบบไหนครับก็จากที่เราดูตัวเลขเก็บตัวเลขมา3ไตรมาสเนี่ยนะครับก็อัตราเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 กว่า%นะครับก็ต้องถือว่าปีนี้เนี่ยเราน่าจะบอกได้เต็มปากแล้วว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยฟื้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยไตรมาสสุดท้ายนะครับไตรมาส4ซึ่งแต่ละคนแต่ละบริษัทเนี่ยก็แนะนำสินค้าใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงที่มีงานมหกรรมยานยนต์เกิดขึ้นในช่วงปลายปีธันวาคมเนี่ยเราก็คิดว่าอัตราเติบโตของช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยน่าจะโตกว่าเฉลี่ยทั้งปีนะครับซึ่งจะทำให้อัตราเติบโตทั้งปีเนี่ยน่าจะบวกประมาณสัก 12-13% เป็นอย่างน้อยเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรายังไม่จบแค่นี้นะคะเรายังมีเรื่องของกิจกรรมอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพูดคุยกับอีกหนึ่งสาวทายาทคนสวยอีกนะคะนั่นคือน้องสาวคุณชลชัยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวแม่ขอบคุณคุณชลชัยก่อนนะคะที่ให้ข้อมูลเรื่องรถยนต์ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 34 นี้ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณชมัยพรประภัทรพงศ์นะคะพวกคุมงานด้านการตลาดสัมพันธ์ว่าปีนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างสวัสดีค่ะคุณปุ๊สวัสดีค่ะเอาละเข้าเรื่องเลยเพราะว่าหลายๆคนเข้ามาก็อยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของผู้จัดปีนี้มีอะไรบ้างคะก็ขออนุญาตพูดถึง Skill Driving ก่อนแล้วกันได้เลยค่ะ Skill Driving เนี่ยจะเป็นการสอนการขับขี่คือทุกทีถ้าระหว่างปีอะค่ะเราจะมีการสอนเรื่องของทักษะการขับรถนะคะให้ปลอดภัยมากขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยในบูธมีอะไรบ้างในบูธเนี่ยทุกท่านสามารถเข้ามาแล้วก็
ทราบถึง reaction time คือคนเราอะค่ะจะมี reaction time ที่แตกต่างกัน ค่ะ จะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไม่เหมือนกันทีนี้ ค่ะ มันมีผลอะไรต่อการขับขี่คือถ้าสมมติว่ามีปฏิกิริยาเท่าไหร่มันจะมีผลต่อระยะเบรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาวัดได้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองกี่วินาที ส่วนปีนี้เนี่ยกิจกรรมที่พิเศษนอกเหนือเข้ามาก็คือว่าจะมีรณรงค์เรื่องขับขี่ปลอดภัยกับเยาวชน ซึ่ง ดี ตั้ง มา แต่ กเลย 6 ขวบถึง 12 ขวบ ค่ะ ค่ะ แล้วมีกิจกรรมอะไรอื่นบ้างคะที่จะเข้ามาร่วมด้วยได้อีก ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาแอดไลน์ Motor Expo ซึ่งเราเรียกว่าถ้าท่านมาลงทะเบียนMotor Expo Club นะคะก็จะได้รับถุงผ้า Motor Expo กลับบ้าน กลับบ้านด้วย ใช่แล้วก็ยังมีสิทธิ์นะคะที่จะลุ้น iPhone X ต้องบอกก่อนว่าบัตรปีนี้ยังเหมือนเดิมคือ 100 บาท แต่ว่า 100 บาทเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะลุ้นรับรถเกียร์ Grand Carnival ได้ด้วยกับลุ้นนะคะกับเพื่อจะได้กลับบ้านไปอีก1 คันนะคะ เอาเรียก แล้ว ว่าจริงๆของ Motor Expo เนี่ยมีประจำฝากท้ายเลยค่ะสำหรับคนที่อยากเข้ามาในงานค่ะ คือตอนอยากให้ทุกท่านนะคะมาชมงานกันให้เยอะๆนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยในค่ายบริษัทรถยนต์เองเนี่ยก็มีรถยนต์ที่เปิดตัวหลากหลายเลยแล้วก็มีกิจกรรมเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เราจะสามารถสื่อถึงอนาคตได้ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยในรถยนต์จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหน่อยพรหรือคุณปุ๊กมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะเรื่องของกิจกรรม ขอบคุณค่ะ และที่เหลือคุณผู้ชมคะทุกอย่างที่คุณปุ๊กพูดแล้วก็คุณปิ๊กคุณชลชัยนะคะบอกไปแล้วเนี่ยทุกอย่างบอกได้เลยคำเดียวคุณต้องมาสัมผัสเองที่งาน Motor Expo ที่นี่เลยค่ะอาคาร Challenger เมืองทองธานีตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนไปจบนู่นเลยค่ะวันที่ 11 ธันวาคมปีนี้นะจ๊ะเอาละเดี๋ยวติดตามกันแบบนะคะว่าเสาร์หน้าจะมีอะไรมาแต่แน่ๆไม่ทิ้งที่นี่แน่นอนต้องติดตาม Motor Expo มาฝากคุณแน่นอนเลยค่ะลากันก่อนค่ะเจอกันเสาร์หน้าค่ะมาต่อกันที่ช่วงเกือบสุดท้ายของรายการกันบ้างนะคะ กับช่วง Motor News ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่า Motor News วันนี้นะคะ ค่ะ รู้ว่ามีข่าวสารเนี่ยมาอัปเดตมากมายเลยใช่ไหมคะแนน ใช่ค่ะยิ่งใกล้งานมหกรรมยานยนต์นะแนทที่เขาจะเกิดขึ้นปลายปีมากเท่าไหร่เนี่ยก็มีการเปิดตัวรถใหม่มากมายเลย ใช่แล้วที่ไม่ได้อาจจะไม่ถึงปลายปีเท่าไหร่นะ อีกไม่กี่วีคนี้ก็จะเริ่มของงานแล้วที่ได้ยินผู้จัดเขาพูดมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ใช่ แต่ว่า ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปอัปเดตข่าวสารว่าสัปดาห์นี้แนนเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง ตามไปอัปเดตพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ อิซูซุจัดใหญ่จัดเต็มงานฉลอง 60 ปีทอง เปิดตำนานแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอิซูซุที่อยู่เคียงคู่สังคมไทย สานต่อปณิธานจากก้าวแรกในการพัฒนายานยนต์ เทคโนโลยีและการบริการด้วยหัวใจ สู่ความสำเร็จในการส่งมอบความสุข ความพึงพอใจให้แก่คนไทยยาวนานถึง 6 ทศวรรษ พร้อมเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นล่าสุดใหม่ Isuzu D-Max 1.9 และ 3.0 DDI Blue Power ขีดสุดแห่งนวัตกรรมเปลี่ยนโลก ที่พัฒนาให้สมบูรณ์แบบขึ้นในทุกๆด้าน สะท้อนภาพลักษณ์นวัตกรรมยานยนต์ปิกอัพแห่งอนาคต รวมทั้งบรรยากาศใหม่ภายในห้องโดยสารแต่ละรุ่น ที่บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะตัว ควบคู่กับการติดตั้งนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้รถ บริษัทเรเพชอีซูซูเซลจำกัด จัดการแข่งขันแร็กสุดมัน เฟ้นหาสุดยอดเจ้าแห่งความเร็วตัวจริงครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ในกิจกรรม Isuzu Race Spirit 2017 รอบชิงชนะเลิศนำเหล่านักแข่งสุดยอดแชมป์จากรอบคัดเลือก ท้าประลองความเร็วแบบทะลุไมล์ของเหล่าปิกอัพดีเซล Isuzu D-Max คันเก่ง ที่แรงและเร็วที่สุด ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบควอเตอร์ไมล์ระยะทาง 402 เมตร ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1,200,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ รวมถึงกิจกรรมสุดเร้าใจอีกมากมายณสนามบางกอกแร็กอเวนิวคลอง 5 ปทุมธานี Mazda Cell ประเทศไทยจับมือกับ Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่น ร่วมกันจัดงานเปิดตัวที่สุดของรถอเนกประสงค์ SUV All New Mazda CX-5 โฉมใหม่ล่าสุด มาพร้อมรูปทรงการออกแบบอันสง่างามทั้งภายนอกและภายใน ที่
ที่ได้แรงบันดาลใจจากสุนทรียศาสตร์ของงานศิลปะญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม Mazda CX-5 โฉมใหม่คือที่สุดของที่สุดด้วยเทคโนโลยี Sky Active เวอร์ชันใหม่ล่าสุดสมรรถนะความแรงและประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์คลีนดีเซลขนาด 2.2 ลิตร 175 แรงม้าและเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 165 แรงม้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันอาทิเทคโนโลยี MZD Connect พร้อมหน้าจอดีไซน์ใหม่และระบบความปลอดภัย iActive Sense ที่ครบครันยิ่งขึ้นตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าที่หลากหลายบริษัท Volvo Car ประเทศไทยจำกัดเปิดตัว The New Volvo XC60 รถ SUV พรีเมียมขนาดกลางตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์คนเมืองความพิเศษของ Volvo XC60 ใหม่อยู่ในรุ่น T8 Twin Engine All-Wheel Drive R Design ที่ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ R Design สไตล์สปอร์ตมาจากโรงงานซึ่งประกอบไปด้วยกระจังหน้าสีดำเงาท่อไอเสียแบบคู่กรอบกระจกมองข้างสีเงินด้านล้อแม็กขนาด 19 นิ้วลายไดมอนด์คัตที่ดูโฉบเฉี่ยวและเบาะหนังแท้แนปป้าที่มีความนุ่มเป็นพิเศษพบกับ The New Volvo XC60 ที่จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมให้ทดลองขับครั้งแรกที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 34 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2560 ณ Impact Challenger เมืองทองธานีบริษัท SAIC Motor CP จำกัดและบริษัท MG Cell ประเทศไทยจำกัดเปิดตัว New MG ZS รถ SUV เพื่อชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดตอกย้ำความเป็นผู้นำเทคโนโลยี Smart Car ด้วยการติดตั้งระบบอัจฉริยะ iSmart สามารถรองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยครั้งแรกในโลกรูปลักษณ์โดดเด่นสะกดสายตาด้วยเอกลักษณ์ดีไซน์ภายใต้แนวคิด Brit Dynamic ที่ให้ความหรูหราทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้นตกแต่งด้วยสีสันแบบทูโทนและวัสดุซอฟท์ทัชเพียบพร้อมความสะดวกสบายกว้างขวางพร้อมระบบความปลอดภัย Synchronized Protection System 9 ระบบมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 34 รวมค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์อัดแน่นเต็มพื้นที่อวดโฉมยานยนต์ยุคใหม่รถไฮไลท์ส่งท้ายปี 2560 พร้อมโปรโมชั่นคืนกำไรผู้ชมแจกรถยนต์บิ๊กไบค์และรางวัลมากมายตั้งเป้าอัดฉีดเงินหมุนเวียนสู่อุตสาหกรรมยานยนต์กว่า 50,000 ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ Skill Driving Experience Junior อบรมขับขี่ปลอดภัยสำหรับเด็กอายุ 6-12 ปีเพื่อปลูกฝังการใช้รถใช้ถนนตามกฎจราจรและ Motor Expo Motoring Club ร่วมขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์จัดแสดงให้คนรักรถได้ชมกันอย่างใกล้ชิดพร้อมกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 34 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2560 ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทัพเรือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและบริษัทกรังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนจับมือจัดการแข่งขัน Alice One World Cup Thailand Presented by ช้างที่สุดของการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่จะชิงเจ้าเวหาเหนือน่านฟ้าไทยโชว์ศักยภาพความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่มาตรฐานการจัดงานระดับสากลโดยในครั้งนี้ได้สัมผัสกับนักบินระดับโลกทั้ง 16 คนเข้าร่วมการแข่งขันแล้วคุณผู้ชมสามารถใกล้ชิดในกิจกรรมพิทวอล์กในการแข่งขันในวันที่ 17-19 พฤศจิกายน ณ สนามบินนานาชาติอุตภเปาจังหวัดระยองเป็นยังไงบ้างนะเรียกได้ว่าเปิดตัวกันไปหลากหลายค่ายเลยใช่แล้วค่ะรวมไปถึงอีเวนต์กิจกรรมต่างๆก็มากมายเลยเนาะคือแบบใกล้ๆส่งท้ายสิ้นปีไงค่ะแต่ว่านะคะตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะสามารถติดตามเรา2คนได้ทาง3 ช่องทางเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกนั่นก็คือเข้าไปที่ YouTube Channel ค่ะหรือว่าช่องทางที่2นะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็คือ www.myautotrend.com ค่ะแล้วก็ช่องทางที่3ค่ะก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ค่ะรายละเอียดต่างๆนะคะก็ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเรา2คนแล้วพบกับเรา2คนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ